นักขี่ส่วนใหญ่มักคิดว่าการเป็นมือใหม่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเท่านั้นแต่นั่นไม่ถูกต้องนักบางคนที่เพิ่งมีประสบการณ์แค่6 เดือนก็ดูสงบนิ่งขี่ได้ลื่นไหลและมีสมาธิเต็มที่บนถนนแล้วในขณะที่บางคนขี่มาหลายปีก็ยังมีปฏิกิริยาตื่นตระหนกเหมือนวันแรกที่เริ่มขี่การเป็นมือใหม่ไม่ได้วัดกันที่ระยะทางแต่วัดกันที่ปฏิกิริยาการตระหนักรู้และสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการขี่ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังตรงนั้นแหละที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้นนักขี่หลายคนเลิกเรียกตัวเองว่ามือใหม่เร็วเกินไปทั้งที่จริงๆแล้วยังขี่เหมือนมือใหม่อยู่เลยความผิดพลาดค่อยๆสะสมขึ้นอย่างเงียบๆเพราะทันทีที่ใครสักคนคิดว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่างแล้วเขาก็จะเลิกสังเกตนิสัยเล็กๆที่เผยจุดอ่อนของตัวเองและมอเตอร์ไซค์ก็สามารถซ่อนนิสัยเสียๆไว้ได้นานมากก่อนจะลงโทษเจ้าของในที่สุดนี่คือ5สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจยังขี่เหมือนมือใหม่อยู่ไม่ได้จะทำให้ใครอายหรอกนะแต่เพราะเกือบทั้งหมดเป็นพฤติกรรมที่เรามักมองข้ามในตัวเองได้ง่ายมากหนึ่งในนั้นซึ่งอยู่เกือบท้ายสุดอาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเพราะนักขี่ส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่ามันคือความมั่นใจทั้งที่จริงๆแล้วมันตรงกันข้ามเลยแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมีบางอย่างสำคัญที่แทบไม่มีใครพูดถึงความผิดพลาดของมือใหม่ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มจากตัวมอเตอร์ไซค์แต่มันเริ่มจากความคิดของคนขี่พอคุณเห็นจุดนี้แล้วสัญญาณเหล่านี้ก็จะเริ่มโผล่มาให้เห็นเต็มไปหมดสัญญาณแรกคือการเกรงตัวทันทีที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่เป็นนิสัยของมือใหม่ที่สังเกตได้ง่ายมากเมื่อคุณรู้ว่าต้องมองหาอะไรการขี่ก็รู้สึกปกติดีจนกระทั่งถนนเปลี่ยนแผนกกระทันหันรถยนต์เบรกแรงกว่าที่คิดโค้งแคบกว่าที่เห็นหลุมโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัวหรือจราจรเริ่มวุ่นวายขึ้นมาทันทีร่างกายจะตอบสนองก่อนที่สมองจะประมวลผลอะไรได้ครบถ้วนไหล่เกร็งแขนตึงมือจับแฮนด์แน่นขึ้นบางครั้งแม้แต่การหายใจก็เปลี่ยนไปโดยที่คนขี่ไม่รู้ตัวนักขี่หลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเกร็งแค่ไหนจนกระทั่งขี่เสร็จแล้วถึงได้รู้สึกเหนื่อยล้าแบบไม่คาดคิดความเกร็งนั้นสำคัญกว่าที่หลายคนคิดเพราะมอเตอร์ไซค์ตอบสนองได้แย่มากเมื่อคนขี่เกร็งเพราะตกใจยิ่งคนขี่เกร็งมากเท่าไหร่การควบคุมก็ยิ่งกระด้างมากขึ้นเท่านั้นการเปิดคันเร่งก็กลายเป็นกระตุกการเบรกก็หยุดแบบกระทันหันการเลี้ยวก็แข็งทื่อและมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มรู้สึกไม่มั่นคงความไม่มั่นคงนั้นยิ่งทำให้ตกใจมากขึ้นเกิดความเกรงมากขึ้นและสถานการณ์เล็กๆก็กลายเป็นเรื่องเครียดขึ้นมานี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมนักขี่มือใหม่ถึงรู้สึกเหมือนมอเตอร์ไซค์กำลังต่อต้านพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ต่อต้านพวกเขาเลยแต่เป็นความเกรงของตัวเองที่กำลังต่อต้านมอเตอร์ไซค์สิ่งที่ทำให้หลายคนแปลกใจก็คือนักขี่ที่มีประสบการณ์ไม่ได้ใจเย็นเพราะไม่มีอะไรทำให้พวกเขาประหลาดใจพวกเขายังเจอเรื่องไม่คาดคิดอยู่ตลอดรถยนต์ก็ยังทำอะไรที่คาดเดาไม่ได้อยู่ดีถนนก็ยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอสภาพอากาศก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดความแตกต่างก็คือนักขี่ที่มีประสบการณ์เรียนรู้ที่จะผ่อนคลายร่างกายในขณะที่จิตใจยังประมวลผลกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเหล่านั้นอยู่นั่นเป็นทักษะที่สำคัญมากและต้องใช้เวลาฝึกฝนยาวนานกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดไว้การสังเกตสภาพร่างกายตัวเองระหว่างขี่ไม่ใช่แค่เฝ้าดูถนนอย่างเดียวช่วยได้อย่างมากไหล่เกร็งอยู่หรือเปล่าข้อศอกลบอยู่หรือเปล่ามือจับแฮนด์แบบผ่อนคลายหรือกำแน่นจนเกินไปความผิดพลาดของมือใหม่หลายอย่างเริ่มต้นที่ไหล่ก่อนจะไปถึงแฮนด์เสียอีกเรื่องนี้เชื่อมโยงกับสัญญาณถัดไปโดยตรงเพราะนักขี่หลายคนเผลอสร้างสไตล์การขี่ทั้งหมดขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สบายแทนที่จะเรียนรู้วิธีจัดการกับมันสัญญาณที่2ขี่โดยยึดความสบายมากกว่าความเข้าใจข้อนี้ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลในตอนแรกเลยทำให้เข้าใจผิดได้ง่ายนักขี่มือใหม่มักจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่รู้สึกไม่สบายใจโดยธรรมชาติเช่นถนนที่มีรถเยอะความเร็วสูงขี่กลางคืนรถติดโค้งแคบออกตัวบนเนินหรือฝนตกการค่อยๆพัฒนาเป็นเรื่องปกติและเหมาะสมอยู่แล้วแต่ปัญหาจะเริ่มขึ้นเมื่อการหลีกเลี่ยงกลายเป็นกลยุทธ์การเรียนรู้ทั้งหมดโดยไม่รู้ตัวความมั่นใจจึงมีอยู่แค่ในสถานการณ์ที่คุ้นเคยเท่านั้นทุกอย่างจะรู้สึกว่าควบคุมได้แค่บนถนนที่เคยขี่ความเร็วที่เคยไว้ใจหรือสภาพแวดล้อมที่เคยฝึกมาแล้วเท่านั้นทันทีที่มีอะไรเปลี่ยนไประดับความเครียดก็พุ่งขึ้นทันทีนี่แหละคือหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าผู้ขี่ยังคงพึ่งพาความสบายมากกว่าความเข้าใจความมั่นใจที่แท้จริงนั้นทำงานต่างออกไปมันจะติดตัวผู้ขี่ไปไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัวอะไรแต่เพราะเขาเข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์กำลังทำอะไรอยู่ใต้ตัวเขาความเข้าใจนั้นสำคัญกว่าความสบายเสมอมือใหม่อาจจะตกใจเล็กน้อยเวลามีโค้งแหลมๆเพราะรถเอียงมากกว่าที่คิดไว้ผู้ขี่ที่กำลังพัฒนายังคงรู้สึกระมัดระวังแต่พวกเขาเข้าใจเรื่องการยึดเกาะการมองเห็นและความตึงของร่างกายแม้จะรู้สึกไม่สบายใจในบางจังหวะแต่พวกเขาก็ไม่เสียศูนย์ทางอารมณ์ในสถานการณ์นั้นนั่นแหละคือความก้าวหน้าที่แท้จริงนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมนักขี่หลายคนถึงหยุดพัฒนาเป็นปีๆโดยไม่รู้ตัว
พวกเขาสร้างแต่กิจวัตรแทนที่จะพัฒนาทักษะพวกเขาทำแต่สถานการณ์เดิมๆซ้ำไปซ้ำมาจนรู้สึกว่าง่ายแต่ทันทีที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ก็โผล่ออกมาอีกครั้งและนี่แหละคือจุดที่นักขี่หลายคนเริ่มลอกเลียนแบบคนอื่นเร็วเกินไปเพราะเมื่อยังไม่เข้าใจพฤติกรรมของมอเตอร์ไซค์อย่างถ่องแท้ก็อดไม่ได้ที่จะอยากยืมความมั่นใจจากคนที่ดูขี่ได้ลื่นไหลกว่าซึ่งนั่นก็พาเราไปสู่สัญญาณถัดไปโดยตรงสัญญาณที่ 3 คือการลอกเลียนแบบนักขี่คนอื่นโดยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเรื่องนี้พบได้บ่อยมากในยุคที่วัฒนธรรมมอเตอร์ไซค์อยู่บนโลกออนไลน์นักขี่ทั่วโลกขี่เร็วขึ้นเอียงรถมากขึ้นเบรกช้าลงแทรกช่องแคบขึ้นลากเข่าแซงแบบดุดันมากขึ้นนักขี่มือใหม่ก็มักจะสรุปว่านี่แหละคือการขี่ที่เก่งเลยลอกเลียนพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเจนพวกเขาเข้าโค้งเร็วขึ้นเรียนแบบท่าทางร่างกายเบรกช้าลงเพราะเห็นคนอื่นทำได้ลื่นไหลและบางทีมันก็เวิร์กอยู่พักหนึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันอันตรายการลอกเลียนแบบสามารถสร้างภาพลวงตาของความก้าวหน้าได้พฤติกรรมภายนอกดูเหมือนจะพัฒนาไปอีกขั้นนักขี่ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นแต่ความเข้าใจลึกๆข้างในยังไม่มีและถนนก็โยนอะไรที่ไม่คุ้นเคยมาให้เช่นโค้งที่แคบลงเรื่อยๆพื้นถนนเอียงไม่ดีปรวดล้มหลวมรถยนต์ล้ำเข้ามาในเลนหรือเศษขยะกลางโค้งเทคนิคที่ลอกมาก็พังทลายเพราะจริงๆแล้วไม่เคยเข้าใจมันอย่างแท้จริงตั้งแต่แรกผลลัพธ์ถูกลอกมาแต่เหตุผลเบื้องหลังไม่ได้ถูกลอกมาด้วยนักขี่ที่มีทักษะไม่ได้แค่ตอบสนองโดยอัตโนมัติแต่พวกเขาเข้าใจเหตุและผลพวกเขารู้ว่าทำไมลายบางเส้นถึงขี่ได้ลื่นไหลกว่าทำไมพฤติกรรมการเบรกบางอย่างถึงเวิร์กทำไมการมองเห็นถึงเปลี่ยนเสถียรภาพทำไมความตึงของร่างกายถึงมีผลต่อการบังคับเลี้ยวนิสัยเล็กๆข้อหนึ่งนี่แหละที่แยกนักขี่ที่พัฒนาตัวเองออกจากคนที่หยุดนิ่งได้มากกว่าสิ่งอื่นใดหลังจากมีช่วงเวลาที่ดีบนมอเตอร์ไซค์ให้ถามตัวเองว่าทำไมมันถึงเวิร์กไม่ใช่แค่ว่ามันรู้สึกดีแต่ต้องเจาะจงว่ามีอะไรที่ทำให้โค้งนั้นนิ่งหรืออะไรที่ทำให้การเบรกควบคุมได้ดีหลังจากเจอช่วงเวลาที่แย่ก็ให้ถามแบบเดียวกันนี้อย่างมีเหตุผลไม่ใช่ด้วยอารมณ์โฟกัสใกล้เกินไปหรือเปล่าเข้าโค้งเร็วเกินไปไหนมีความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นหรือเปล่าละเลยการสแกนการจราจรหรือเปล่าแค่นิสัยข้อนี้ข้อเดียวก็ช่วยเร่งพัฒนาการขี่ได้ยากมากแล้วในที่สุดนักขี่ก็จะหยุดลอกเลียนแบบไร้จุดหมายแล้วเริ่มเข้าใจจริงๆเสียทีและเมื่อการเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มต้นขึ้นรูปแบบของมือใหม่อีกอย่างก็จะเห็นได้ชัดเจนสัญญาณข้อที่ 4 คือการคิดว่าขี่ได้เลื่อนไหลแปลว่าขี่ได้ดีโดยอัตโนมัติข้อนี้ทำให้นักขี่หลายคนเผลอไผลได้ง่ายหลังจากขี่แบบสงบสมองก็มักจะสรุปเองโดยธรรมชาติว่าทุกอย่างโอเคหมดไม่มีดับเครื่องไม่มีเหตุการณ์น่ากลัวไม่มีเฉียดฉิวไม่มีเตือนตกใจทุกอย่างดูเหมือนจะลื่นไหลแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปบางครั้งถนนก็แค่ไม่ได้เปิดเผยข้อผิดพลาดในวันนั้นเท่านั้นเองมอเตอร์ไซค์อันตรายตรงนี้แหละเพราะมันสามารถให้รางวัลกับนิสัยขี้เกียจแบบเงียบๆได้เป็นเวลานานก่อนที่ผลลัพธ์จะแสดงออกมานักขี่อาจขี่จบทั้งทริปเลยทำผิดเล็กๆไม่น้อยถึง10 ครั้งแต่ไม่รู้ตัวเลยสักครั้งเดียวเช็ดกระจกช้าตำแหน่งในเลนไม่ดีจ้องสิ่งกีดขวางนานเกินไปเข้าโค้งเร็วเกินรีบปล่อยคันเร่งแบบเก้ๆกังๆขี่ตามรถคันหน้าใกล้เกินไปหรือมองแค่ตรงหน้าโดยไม่สแกนไปไกลๆผ่านการจราจรข้อผิดพลาดเหล่านี้อาจจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาทันทีแต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆก็จะส่งผลในระยะยาวนักขี่มือใหม่มักจะตัดสินการขี่ด้วยอารมณ์ความรู้สึกถ้ารู้สึกว่าขี่สบายๆก็จะคิดว่าขี่ดีแล้วแต่นักขี่ที่มีประสบการณ์จะคิดต่างออกไปพวกเขาจะย้อนคิดถึงการขี่หลังจบทริปไม่ใช่ด้วยความระแวงแต่ด้วยทัศนคติที่อยากเรียนรู้พวกเขาจะถามตัวเองอยู่เสมอว่าตำแหน่งที่ขี่ตั้งใจเลือกหรือเปล่าก่อนเปลี่ยนเลนได้สแกนรอบข้างดีหรือยังมีการคาดการณ์ล่วงหน้าก่อนถึงการจราจรหรือไม่ความนุ่มนวลในการขี่เกิดจากการควบคุมจริงๆหรือแค่เพราะไม่มีอะไรยากเกิดขึ้นความแตกต่างตรงนี้สำคัญมากบางครั้งนักขี่ก็สับสนระหว่างโชคกับทักษะนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมนักขี่บางคนถึงหยุดพัฒนาตัวเองหลังจากถึงจุดหนึ่งการขี่กลายเป็นเรื่องคุ้นเคยไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นการทบทวนตัวเองก็จะตรูรายละเอียดต่างๆก็ไม่ได้ถูกขัดเกลาอีกต่อไปจุดอ่อนก็เลยถูกมองข้ามไปโดยไม่รู้ตัวแต่นักขี่ที่พัฒนาตัวเองได้เร็วที่สุดจะยังคงวิจารณ์ตัวเองเล็กน้อยแม้จะขี่ได้ดีแล้วก็ตามไม่ใช่ในแง่ลบแค่ตระหนักว่าทักษะการขี่นั้นอยู่ในรายละเอียดเล็กๆและรายละเอียดเล็กๆนี่แหละที่ทำให้การขี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัยรูปแบบหนึ่งที่ควรสังเกตคือความถี่ที่ความสนใจลดลงทันทีที่การขี่เริ่มรู้สึกว่าง่ายเมื่อถนนเริ่มคุ้นเคยการสแกนรอบข้างก็กลายเป็นเรื่องที่เกียจความตระหนักรู้ก็แค่นั้นการอ่านการจราจรอย่างตั้งใจก็หยุดลงเพราะสมองเปลี่ยนเข้าสู่โหมดสบาย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักขี่ที่มีประสบการณ์ถึงดูสงบ ทั้งที่จริงแล้วพวกเขาใส่ใจรายละเอียดมากกว่ามือใหม่เสียอีก และเรื่องนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับสัญญาณสุดท้ายที่สำคัญที่สุด สัญญาณที่ 5 เชื่อว่าความมั่นใจหมายถึงความกลัวจะหายไป นี่อาจจะเป็นกับดักทางความคิดของมือใหม่ที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ นักขี่มือใหม่หลายคนแอบเชื่อว่าตัวเองในอนาคตจะกลายเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย วันหนึ่งจะขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกมั่นใจสุดๆ ไม่มีความประหม่าไม่มีความลังเล ไม่มีความระมัดระวัง ช่วงเวลานั้นแทบจะไม่เคยมาถึง และพูดตามตรงมันก็ไม่ควรจะมาด้วยซ้ำนักขี่ที่ดีจะยังคงให้ความเคารพกับโค้ง การจราจร สภาพอากาศ ทางแยกที่มีเส้นจราจร และความจริงที่ว่ามอเตอร์ไซค์ลงโทษความผิดพลาดอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ นักขี่ที่มีประสบการณ์จะไม่ปล่อยให้อารมณ์แตกสลายทุกครั้งที่เจอความไม่แน่นอน นั่นแหละคือความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ใช่การที่ความกลัวหายไป แต่คือความสามารถได้รับมืออย่างสงบ แม้จะยังมีความกลัวอยู่ มือใหม่มักจะไล่ตามความสบายใจ แต่นักขี่ที่มีประสบการณ์จะไล่ตามการควบคุมนี่คือความแตกต่างที่ลึกซึ้งมาก มือใหม่ที่เจอสถานการณ์ไม่สบายใจ จะคิดว่านี่มันอันตรายนะ แต่นักขี่ที่มีประสบการณ์ในสถานการณ์เดียวกัน จะคิดว่าจะผ่านตรงนี้ไปอย่างฉลาดที่สุดได้ยังไง การเปลี่ยนมุมมองทางความคิดแบบนี้เปลี่ยนทุกอย่างเลยนักขี่ที่น่ากังวลที่สุดมักจะไม่ใช่คนที่ประมาทแต่เป็นพวกที่มั่นใจเกินไปคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีอะไรให้เรียนรู้อีกแล้วและหยุดให้ความเคารพกับความไม่แน่นอนมอเตอร์ไซค์มีวิธีสั่งสอนอีโก้อย่างโหดร้ายโดยเฉพาะเมื่อคนขี่เริ่มคิดว่าฝีมือจะทำให้ตัวเองไม่มีวันพลาดสิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆเมื่อทักษะการขี่ดีขึ้นไม่ใช่การกำจัดความกลัวแต่คือการจัดการกับมันได้ดีขึ้นการมีสติในช่วงเวลาที่เครียดฟื้นตัวจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เร็วขึ้นและหยุดปฏิกิริยาตื่นตระหนกเมื่อเกิดเรื่องไม่คาดฝันนั่นแหละคือการเติบโตที่แท้จริงนักขี่ที่มีทักษะจริงๆมักจะฟังดูระมัดระวังมากกว่ามือใหม่เพราะเมื่อใครสักคนเข้าใจว่ามีอะไรที่ผิดพลาดได้มากแค่ไหนบนมอเตอร์ไซค์ความเคารพต่อมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติไม่ใช่ลดลงนักขี่ที่มีวุฒิภาวะโดยทั่วไปจะไม่ขี่เพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นพวกเขาขี่ด้วยความตระหนักรู้การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการพัฒนาของนักขี่เพราะในที่สุดก็จะมีบางอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้นความหมกมุ่นกับการคิดว่าตัวเองยังเป็นมือใหม่อยู่หรือเปล่าจะค่อยๆจางหายไปแล้วความสนใจจะเปลี่ยนไปมุ่งเน้นที่การพัฒนาจุดอ่อนของตัวเองแทนถ้าคุณรู้สึกคุ้นกับสัญญาณเหล่านี้นั่นไม่ใช่คำดูถูกนั่นคือความตระหนักรู้และความตระหนักรู้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาทันทีที่ใครสักคนเริ่มสังเกตพฤติกรรมของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาพวกเขาก็ได้ก้าวออกจากความคิดแบบมือใหม่แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การแกล้งทำเป็นว่าตัวเองไปถึงจุดอื่นแล้ว